นะครับเราเกิดมาเพื่อคู่กันเธอรู้ใช่ไหมรู้ครับตอนแรกก็ท้อแต่ว่าเราก็ไปปรึกษาอาจารย์ก็เหมือนแบบ encourage เราว่าเนี่ยพวกเราเนี่ยแบบ reject คนไปเยอะมากเลยนะถ้าสมมุติว่าแบบเธอเข้ามาได้แสดงว่าเธอก็ต้องมีอะไรสักอย่างฮัลโหลสวัสดีครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ UK Uni Story by SIUK นะครับพบกับผมอีกแล้วนะครับก้าวจิรายุครับวันนี้ผมแต่งตัวมานะนี่นะมีชุดกีฬาพร้อมนะมหาวิทยาลัยนี้เนี่ยเขาโดดเด่นทางด้านกีฬามากๆนะครับที่นี่นะครับมีชื่อว่าโลบราเฮ้ยลาบลูเฮ้ยไม่ใช่มหาวิทยาลัยนี้มีชื่อว่าลับบรายูนิเวอร์ซิตี้ที่นี่นะครับผมเป็นมหาวิทยาลัยที่ต้องบอกเลยว่าเขาโดดเด่นเรื่องกีฬาจริงๆเพราะว่าเขาเนี่ยติดท็อปแรงค์นะครับผม QS ranking เนี่ยเป็นอันดับที่1นะครับของโลกเลยนะครับสำหรับมหาวิทยาลัยที่มีหลักสูตรโดดเด่นทางด้านกีฬานี่แล้วก็ที่นี่นะครับผมเป็นมหาวิทยาลัยแคมปัสหลักของเขานะครับที่รับบราแห่งนี้แต่ว่าเขายังมีแคมปัสที่ลอนดอนอีกด้วยนะครับมหาวิทยาลัยนี้จะกว้างขวางมากๆนะครับผมมีพื้นที่ให้โอ้โหมีทั้งสนามฟุตบอลนะครับผมมีทั้งสนามเป็นยิมนะครับผมอินดอร์เอาท์ดอร์เนี่ยมีหมดเลยนะครับกว้างมากๆแล้วก็อบอุ่นมากๆด้วยนะครับมหาวิทยาลัยนี้นะครับผมติดอันดับเป็นมหาวิทยาลัยที่มีนักศึกษาเนี่ยที่มาเรียนแล้วแฮปปี้ที่สุดนะครับเป็นอันดับต้นๆของ UK นะครับผมผลสำรวจโดย National Student Survey ครับผมอยากรู้ว่าทำไมมหาวิทยาลัยนี้เนี่ยนักศึกษาเขาถึงแฮปปี้แล้วก็เฮลตี้ขนาดนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันครับว่าเขามีอะไรดีครับผมไปกันเลยตอนนี้นะครับผมอยู่ที่หน้าตึกนะครับ STEM Lab นะครับซึ่งตึกนี้ก็เป็นของคณะ Engineering นะครับหรือว่าวิศวะนั่นเองสำหรับคณะนี้นะครับโหเขาก็จะมีแบบตึกที่ค่อนข้างดีไซน์ทันสมัยนะครับผมสวยมากๆนะครับผมแล้วข้างในเนี่ยก็คือโอ้โหคือเขาจะมีห้องที่เรียกว่าเป็น Engineering Machine Workshop นะครับผมห้องนี้เนี่ยก็จะให้น้องๆเนี่ยที่เรียนสายวิศวะได้มาลองปฏิบัติงานจริงๆเลยนะครับตึกนี้เนี่ยโอ้โหรู้สึกว่ามหาวิทยาลัยเขาเพิ่งลงทุนทำไป70 ล้านปอนด์นะครับผมซึ่งก็ตีเป็นเงินไทยราวๆ 3,000 ล้านบาท 3,000 ล้านบาทเลยเหรอพี่โอ้โหนี่มันเยอะมากๆเลยนะครับผมก็ไม่ต้องห่วงเรื่องของเครื่องมือนะครับครบครันนะครับแน่นอนนี่เราเข้ามาข้างในตึกแล้วนะครับโหก็ดีไซน์สวยงามจริงๆนะครับอย่างที่ว่าไว้เลยนะครับที่นี่นะครับผมนอกจากที่จะมีอาจารย์นะครับผมผู้มีประสบการณ์นะครับและเป็นผู้เชี่ยวชาญเฉพาะนะครับในสายงานด้านนี้เลยนะครับผมก็ยังมีเรื่องของเครื่องยนต์นะครับให้น้องๆลองปฏิบัติจริงนะครับได้รู้ระบบเครื่องยนต์ว่าเป็นยังไงนะครับถ้าจบไปจากที่นี่นะครับผมก็จะมีโอกาสนะครับได้ทำงานกับบริษัทชั้นนำทั่วโลกเลยนะครับผมไม่ว่าจะเป็น BMW นะครับผม Unilever Barclays แล้วก็ Nestle และอื่นๆอีกมากมายเลยครับผมซึ่งตำแหน่งที่จะได้ทำเนี่ยก็อาจจะเป็นทั้ง Product Engineer แล้วก็ Design Engineer แล้วก็มีอีกหลายตำแหน่งมากมายเลยครับผมเอาละครับตอนนี้ผมก็อยู่กับสุดที่รักของผมแล้วนะครับผมเราเกิดมาเพื่อคู่กันเธอรู้ใช่ไหมรู้ครับสวัสดีน้องวีครับผมสวัสดีครับสวัสดีครับชื่อวีนะครับตอนนี้เป็นนักศึกษาปริญญาโทด้าน Advanced Manufacturing Engineer and Management นะครับก็จะเป็นของทางด้านของทางบุ๊บสันสคูลครับก็จะเป็นหนึ่งส่วนของเป็นสคูลหนึ่งของทางวิศวกรรมครับของที่นี่ครับมันเกี่ยวกับอะไรนะฮะก็เราจะเรียนเรื่องการจัดการเกี่ยวกับในเชิงวิศวกรรมครับนอกจากเรื่องขององค์ความรู้แล้วเรายังต้องเกี่ยวกับเรื่องของการผลิตสินค้ากระบวนการผลิตอย่างเงี้ยเราจะมีการแบบจัดการวางแผนยังไงซึ่งมันก็จะมีแบบคาบเกี่ยวกับทางด้านของบริหารด้วยในขณะเดียวกันเราก็แบบใช้ความรู้ทางด้านวิศวะว่าแบบวิธีไหนที่มันเป็นแบบวิธีที่ดีกว่าหรือว่าแบบมีประสิทธิภาพหรือว่าทำยังไงที่เราจะทำให้แบบให้ระยะเวลาในการผลิตเนี่ยมันสั้นลงได้ทำไมเราถึงเลือกเรียนที่นี่ล่ะครับผมที่ลับบราแห่งนี้ครับก็ส่วนหนึ่งก็คือเป็นเพราะว่าเหมือนกับเราจบทางด้านวิศวกรรมมาโดยตรงทีนี้ด้วยแบบตอนที่เราเรียนปริญญาตรีเนี่ยเรารู้สึกว่าแบบวิชาที่เราเรียนด้านนี้มันเป็นแบบสิ่งที่แบบเราสนใจเรารู้สึกชอบแล้วทีนี้พอแบบเราไปทำแบบหาข้อมูลว่าแบบถ้าเราจะศึกษาต่อเนี่ยจะมีมหาลัยไหนบ้างก็
ก็จะมีของรับบ้าที่ว่าเป็นแบบท็อป5ของ UK ด้านแบบ manufacturing กับ production engineer แล้วก็มันก็ยังเป็นแบบท็อป 10 เรื่องของแบบ mechanical aeronautical แล้วก็ manufacturing engineer ของ world ด้วยครับ facility หรือว่าแบบทางเรื่องรายวิชาอย่างเงี้ยมันค่อนข้างน่าสนใจและตอบโจทย์กับสิ่งที่เราต้องการก็เลยสมัครที่นี่ครับ พูดถึงเรื่องตารางเรียนเห็นเขาว่าคณะวิศวะเนี่ยมีความแตกต่างจากคณะอื่นด้วยของสกูลอื่นอย่างเงี้ยอย่างเช่นมันจะคล้ายๆกับปริญญาตรีตรงที่ว่าเราเรียนหลายๆวิชาใน1สัปดาห์ถูกไหมครับทีนี้ของวิศวะเนี่ยจะต่างตรงที่ว่าใน1สัปดาห์เราจะเรียนแค่วิชาเดียวซึ่งมันก็จะต่างตรงที่ว่าเราจะได้โฟกัสกับ1วิชาไปเลยคือทั้งอาทิตย์นั้นเราก็คือจะแบบทุ่มกับการเรียนศึกษาเรื่องนี้ไปเลยพอเราเรียนจบอาทิตย์นี้อาทิตย์ถัดไปก็คือจะว่างเพื่อแบบเราสามารถไปทบทวนหรือว่าแบบถ้ามีคอร์สเวิร์กของวิชานั้นเราก็จะทำส่งได้พูดถึงเรื่อง Facility เมื่อกี้ก็เกินมาแล้วนะครับผมที่นี่เนี่ยโอ้โหเขาบอกว่าสนามกีฬาคือแบบแทบจะดีที่สุดแล้วอะนะคือแบบติดอันดับโลกด้วยในเรื่องของแบบสาขากีฬาเพราะฉะนั้นสนามกีฬาเนี่ยไม่ต้องห่วงเลยว่าเขาได้คุณภาพแน่นอนเราได้ใช้บ้างไหมก็มีใช้ครับอย่างเช่นแบบของ Facility เนี่ยมันจะมีทั้งแบบเป็นที่แบบสามารถใช้ได้ฟรีหรือว่าแบบต้องเป็นจองแล้วก็เสียตังค์สนามส่วนใหญ่จะเป็นฟรีครับเด็กสามารถใช้ได้เรื่อยๆครับแล้วก็แค่ต้องจองเวลาครับถ้าเป็นแบบจองอย่างเช่นแบบคอร์ดแบดอย่างเงี้ยเราจะต้องเสียตังค์จองเพราะว่าแบบเหมือนก็คนจะแย่งกันแต่ว่าเช่นแบบสนามบอลหรืออะไรอย่างเงี้ยเราสามารถเข้าไปเล่นได้เลยเราเล่นกีฬาอะไรบ้างครับก็หลักๆก็คือมีฟุตบอลแน่นอนครับแล้วก็เราก็มีแบบไปวิ่งออกกำลังกายด้วยก็แล้วก็จะมีแบบบางทีเราก็มาเล่นแบดบ้างมาเล่นบาสบ้างอะไรอย่างงี้ครับแล้วเวลาแบบไปเล่นกีฬาที่นี่เรามีไปแจมกับเพื่อนๆต่างชาติอย่างเงี้ยเล่นกันสนุกไหมมีเจอชาติอะไรบ้างแบบเตะบอลเงี้ยที่เจอก็คือแบบเราเคยเตะกับคนอังกฤษด้วยแล้วก็แบบมีเราเรื่องกับแบบเรามีไทยโซไซตี้ใช่ไหมครับเราก็เคยไปจอยกับเนปาลเหมือนกันซึ่งส่วนใหญ่ก็คือคนที่เป็นคนอังกฤษที่เนี่ยก็ค่อนข้างจะตัวใหญ่กว่าเราก็เขาก็น่าจะแข็งแรงกว่าหรือแบบแม้กระทั่งคนเนปาลที่แบบเหมือนเขาเล่นกีฬาทุกวันใช่ของเรายังมีแบบไปทำนู่นทำนี่บ้างแต่คือเขาแบบเหมือนเขาเป็นเด็กของในเลิกเรียนปุ๊บก็มาเตะกีฬามาเล่นบอลหรืออะไรอย่างเงี้ยแต่ก็ดีนะถือว่าเป็นแบบชาเลนจ์นะทำให้เราแบบว่าเล่นกับคนที่เก่งกว่าเราก็เรียนรู้จากเขาแบบเก่งขึ้นคือผมมีโอกาสได้คุยกับทางเรปของที่นี่นะครับเขาบอกว่าการที่เขาปลูกฝังให้กับนักเรียนนะครับไม่ใช่แค่คณะกีฬาอย่างเดียวเป็นคณะอื่นๆก็เล่นกีฬาด้วยเนี่ยมันจะเสริมสร้างนะครับผมเรื่องของความรู้สึกที่เรามีสปอร์ตแมนชิพนะแล้วเขาวิจัยกันมาแล้วด้วยนะครับว่าคนที่เล่นกีฬาเนี่ยมีโอกาสที่จะทำงานได้ประสบความสำเร็จมากกว่าคนที่ไม่ได้เล่นกีฬาด้วยนะเพราะว่ามันทำให้เหมือนเรามีโอกาสที่จะเรียนรู้ถึงการชนะให้เป็นแพ้ให้เป็นนะครับผมแล้วเวลาที่เราล้มลงเราก็รู้จักที่จะลุกขึ้นใช่ครับแล้วก็แบบทำทีมเวิร์กด้วยใช่แล้วมันก็รู้จักทีมเวิร์กด้วยในการทำงานกับคนผู้อื่นนะพูดถึงกีฬาขนาดนี้แล้วแหมจะใช้คำว่าเซียนมันอาจจะเกินไปไหม ก็ไม่นะเพราะว่าตอนนี้คืออยากเตะบอลอยากออกกำลังกายมากเลยนะครับเห็นสนามเขาเมื่อกี้เดินผ่านนี่สวยๆมากเดี๋ยวไปลองสนามได้นะเดี๋ยวให้น้องวีนะครับผมไปเตรียมตัวก่อนนะครับเดี๋ยวเราจะตามไปที่สนามฟุตบอลแต่ก่อนอื่นเนี่ยเราขอไปแวะที่หนึ่งก่อนที่เขาบอกว่าพิเศษมากๆแล้วก็เป็นไฮไลท์ของที่นี่ด้วยครับทุกคนครับตอนนี้ผมก็อยู่ที่หน้าตึกนะครับผมที่ชื่อว่า HiPack นะครับก็เป็นตึกนะครับของคณะกีฬาของรับบายูนิเวอร์ซิตี้นะครับผมที่นี่เนี่ยโอ้โหใหญ่โตมากนะครับแล้วก็ทันสมัยมากๆข้างในก็มีสนามกีฬาที่โอ้โหเยอะแยะมากมายนะครับผมสมแล้วครับที่เป็นมหาวิทยาลัยอันดับต้นๆของโลกนะครับในด้านของกีฬาล่าสุดนะครับก็เพิ่งได้รับรางวัลนะครับUniversity of the Year for Sport จาก The Times and Sunday Times Good University Guide 2022 ด้วยครับสดๆร้อนๆเลยสำหรับคอร์สตัวอย่างนะครับผมก็จะมีนี่เลยครับที่น่าสนใจก็คือ Physiology and Nutrition นะครับผมเพราะว่าปัจจุบันเนี้ยคนหันมาใส่ใจเรื่องการกินกันมากขึ้นครับผมเพราะฉะนั้นก็เลยต้องการบุคลากรนะครับที่มีความรู้เรื่องของสุขภาพนะครับผมร่างกายแล้วก็การกินที่ถูกต้องนะครับเพื่อที่จะให้ข้อมูลที่ถูกต้องได้ครับเอาละครับผมตอนนี้เราก็นัดน้องวีไว้นะครับผมจะไปเตะบอลกับเขานะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันว่าสนามกีฬาของที่นี่นะครับผมจะเจ๋งขนาดไหนครับเดี๋ยวไปกันเลยครับ
ตอนนี้นะครับก็อยู่กันที่หน้า Student Union ของที่นี่นะครับเขาก็มีร้านรวงต่างๆเยอะแยะมากมายเหมือนเป็นมอลล์เล็กๆนะครับให้นักศึกษาเนี่ยได้มาใช้งานกันนะครับไม่ว่าจะเป็นที่นั่งนะครับผมที่นั่งเล่นนั่งประชุมงานนั่งชิลกันนะครับผมหรือว่าจะเป็นร้านที่ร้านตัดผมก็มีนะครับผมร้านตัดแว่นร้านหมอฟันทำฟันก็ได้ดูดิมีทุกอย่างเลยมีธนาคารนะครับผมมีร้านขายอุปกรณ์การเรียนนะครับมีร้านขายยามีคาเฟ่มีผับมีร้านอาหารโอ้โหเต็มไปหมดเลยครับผมพูดไปนี่ยังไม่ครบเลยนะครับเนี่ยเดี๋ยวเรานัดกับน้องคนนึงไว้ข้างในนะครับผมชื่อว่าน้องแพมนะครับก็เป็นนักศึกษาที่นี่นะครับเดี๋ยวเราไปคุยสัมภาษณ์กับเขาถึงประสบการณ์ที่นี่กันครับตอนนี้ก็อยู่กับนักเรียนนักศึกษาที่นี่นะครับผมอีกหนึ่งท่านนะครับผมก็คือน้องแพมนะครับผมน้องแพมแนะนำตัวหน่อยเรียนคณะอะไรสาขาอะไรครับสวัสดีค่ะชื่อแพมนะคะตอนนี้เรียน Master of Arts User Experience Design and Service Design ค่ะที่ลัฟราค่ะมันเกี่ยวกับอะไรเลยออกแบบเว็บเนาะออกแบบ experience ให้ผู้ใช้อะไรอย่างเงี้ยส่วนมากก็จะเป็นแอปพลิเคชันกับเว็บไซต์ค่ะทำไมถึงเลือกมาเรียนที่นี่ได้เพราะว่าที่นี่แรงดีเนาะตอนที่เราก่อนที่เราจะมาแล้วก็ตรวจสอบว่าแรงมันเป็นยังไงทั้งตัวมหาลัยเองทั้งดีไซน์สกูลเองก็อยู่ในแรงที่ดีแล้วแพมก็ได้ศึกษาโมดูลก็รู้สึกว่ามันน่าสนใจมันเป็นอะไรที่เราอยากจะศึกษาต่ออยากต่อยอดเรามีแบบแรงบันดาลใจไหมว่าแบบเราต้องมาว่ะอะไรอย่างเงี้ยมันคืออะไรอ่ะคือก่อนหน้านี้ต้องบอกก่อนว่าแพมไม่ได้จบตรงสายมาแพมจบอักษรมาค่ะเอกประวัติศาสตร์ก่อนหน้านี้แพมอยากจะทำงานสายคิวเรเตอร์แบบจัดเอ็กซิบิชันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าในประเทศไทยอย่างเงี้ยมันไม่ค่อยมีงานสายนี้ใช่ค่ะก็เลยลองดูว่ามันมีงานสายไหนอีกที่เราสามารถทำได้ก็เลยมาเจอ UX Design ครับก็ลองศึกษาดูแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่เราทำได้เนาะมันเป็นสิ่งที่เราสามารถเอาความรู้ปกติของเราไปต่อยอดได้พอมาเรียนจริงๆแล้วอ่ะมันยากไหมยากมากเล่าให้ฟังหน่อยUX Design อะค่ะคนส่วนมากที่จะมาเรียนไม่ได้มาจากแบบสายสมมติว่าจบ UX Design มาแล้วก็มาต่อ UX Design คือทุกคนมาเริ่มต้นใหม่หมดเลยแต่ว่าเราอะทุกคนยังมีภาษีมากกว่าเราเพราะเราไม่มีความรู้ด้านดิจิตอลอะไรเลยไม่มีความรู้ด้านดีไซน์เราเป็นทางอักษรมาใช่ตอนแรกก็ท้อแต่ว่าเราก็ไปปรึกษาอาจารย์ก็เหมือนแบบ encourage เราว่าเนี่ยพวกเราเนี่ยแบบ reject คนไปเยอะมากเลยนะถ้าสมมติว่าแบบเธอเข้ามาได้แสดงว่าเธอก็ต้องมีอะไรสักอย่างอาจารย์ซัพพอร์ตมากเลยอาจารย์ที่นี่ซัพพอร์ตดีมากเขา nice มากเลยอยากให้น้องแพมนะครับผมฝากอะไรถึงน้องๆที่อยากที่จะมาเรียนต่อแบบน้องแพมบ้างมีทริคอะไรยังไงแนะนำหน่อยอย่างแรกนะคะอยากให้ทุกคนก้าวออกจากคอมฟอร์ตโซนเนาะการมาทำอะไรที่เราไม่ถนัดเนี่ยคือแพมเข้าใจว่ามันยากเพราะว่าแพมก็ผ่านมันมาเหมือนกันก็จริงๆแล้วเราอาจจะคิดว่าแบบถ้าสมมติว่าเราไปทำอะไรที่เราไม่ถนัดนี่เราจะดูโง่หรือเปล่าหรือเขาจะมองว่าเราแบบทำอะไรไม่คิดหรือเปล่าแต่ว่าจริงๆแล้วอาจารย์กับเพื่อนที่นี่เขา nice มากเลยเขาแบบคอยซัพพอร์ตเราเสมอเขาไม่จัดในด้านของการเปิดใจก็อยากให้ทุกคนเปิดใจกับเพื่อนๆต่างชาติเนาะแบบหาเพื่อนต่างชาติเยอะๆคุยกับเขาเยอะๆเราก็จะได้เปิดโลกด้วยนี่ในคลาสเรามีคนไทยกี่คนเดียวนี่คนเดียว ถือว่าโชคดีมากเลยนะเพราะว่ามันทำให้เราได้ใช้ภาษาอย่างแรกเลยแล้วก็ได้เรียนรู้คนอื่นวัฒนธรรมที่มันแตกต่างเดี๋ยวเราไปพบกับน้องอีกคนนึงนะครับผมมีนักศึกษาอีกคนนึงรอเราอยู่นะครับผมก็คือน้องแจนนะครับผมไปคุยกันกับเขากันนะครับวันนี้ขอบคุณน้องแพมมากสวัสดีครับครับผมก็อันนี้เป็นตึกพิเศษนะครับขอแวบมาดูนิดนึงนะครับเป็นเอ็กซ์ตร้านะครับก็ตอนแรกไม่คิดว่าจะได้เข้ามานะเพราะว่ามันแบบโอ้โหเจ๋งมากๆมีของเจ๋งๆเพียบเลยอันนี้ก็คือเป็นตึกของสาขานะครับที่ชื่อว่า Aeronautical and Automotive Engineering นะครับผมหรือว่าเป็นการศึกษานะครับคณะวิศวกรรมที่เป็นเกี่ยวกับเรื่องของศึกษาการไหลเวียนของอากาศนะครับผมพวก Aerodynamic อะไรพวกนี้ที่เราเคยได้ยินกันอ่ะที่นี่ก็จะมีโหเป็นเครื่องบินนะครับใหญ่ๆแล้วครับอยู่ตรงนี้เลยนะครับผมให้ได้ศึกษากันแล้วก็มีรถ F1 ด้วยนะครับผมและตอนนี้นะครับแขกรับเชิญคนที่3นะครับนักเรียนที่เรียนอยู่ที่ลับบ้าแห่งนี้นะครับผมมาอยู่กับเราแล้วครับเราต้องเชิญแบบแปลกๆบ้างเพราะว่าจะได้ไม่เหมือนใครนะฮะผมเชิญครับ
น้องแจนนะฮะ ค่ะ นี่ สวัสดีค่ะ ชื่ออารามาโซดีนะคะ ชื่อเล่นชื่อแจนค่ะ ตอนนี้กำลังเรียน MSc International Business ค่ะ ทำไมเราถึงเลือกเรียนสาขานี้ครับ เพราะว่าแจนเคยทำงานด้านบริการมา 3 ปีค่ะ เป็นแอร์โฮสเตสค่ะ นี่ไงรู้ด้วยรีเสิร์ชมา ค่ะ นี่ ก็เลยได้พบปะผู้คนเยอะมาก แล้วก็ได้เรียนรู้วัฒนธรรมต่างๆ แล้วก็คิดว่าตัวเองสนใจเกี่ยวกับการบริหารธุรกิจระหว่างประเทศ ก็เลยตัดสินใจที่จะมาเรียนในด้านนี้ค่ะ แล้วดีไหมพอไปเรียนแล้วสนุกไหม ก็สนุกมากค่ะ เพราะว่าได้เจอเพื่อนเยอะจากหลายชาติ ปกติเนี่ยอยู่ที่นี่เนี่ยคือเรามีกิจกรรมอะไรทำบ้าง หรือว่าช่วงเวลาว่างเนี้ยไลฟ์สไตล์เราเป็นยังไง ในช่วงวันหยุดแจนก็ชอบไปนอกเมืองค่ะ อืม ถ้าใกล้ๆก็จะมีนอตติงแฮมแล้วก็มีเลสเตอร์ค่ะ อืม เราสามารถนั่งบัสได้ไปประมาณ 20-30 นาทีค่ะ เป็นแบบ อ๋อ ฟาสต์เลนแล้วก็หรือว่าจะนั่งรถไฟไปก็ได้ค่ะ คนไหนทีมเลสเตอร์ก็ไปดูทีมเลส โอ้ เตอร์ได้ จริงเขาเก่งด้วยนะ ใช่ ผลงานดีตลอด ใกล้ เลย มาก เออ ค่ะ ฝากอะไรถึงน้องๆหน่อยนะครับที่สนใจที่จะมาเรียนต่อที่นี่นะครับ อยากจะบอกน้องๆว่าให้พกยาสามัญประจำตัวมาเยอะๆค่ะ แล้วก็ให้ออกกำลังกายกินอาหารที่มีประโยชน์ค่ะ เพราะว่าจะทำให้น้องๆมีกำลังใจในการเรียนแล้วก็ทำงานค่ะ ก็คือต้องดูแลตัวเอง ดูแลตัวเองด้วยนะครับผมเพื่อที่เราจะได้ enjoy ได้มีประสบการณ์ที่ดีที่นี่นะครับเราต้องดูแล ทั้งทางด้านสุขภาพใจด้วยสุขภาพกายด้วยนะครับ มันไปคู่กันนะครับ อย่างที่คอนเซปต์ของที่นี่คือมันต้องแฮปปี้ด้วยแล้วก็เฮลตี้ด้วย ขอบคุณน้องแจนมากนะครับที่มาแชร์ประสบการณ์นะครับ เดี๋ยววันนี้เราก็ลาไปพร้อมน้องแจนเลยนะครับผมใครนะครับผมที่สนใจอยากที่จะมาเรียนต่อที่รับบ้า University แห่งนี้นะครับผมก็สามารถที่จะติดต่อผ่าน SIUK ได้เลยครับผมเพราะว่าพี่ๆเนี่ยเขาดูแลทุกขั้นตอนนะครับตั้งแต่การช่วยเลือกนะครับคณะหรือว่าสาขาหรือว่ามหาวิทยาลัยที่เหมาะกับเรานะครับผมรวมไปถึงการที่พี่ๆเขาจะช่วยทำใบสมัครให้ดูโดดเด่นนะครับแล้วก็ช่วยสมัครให้ด้วยนะครับรวมถึงติดตามผลให้อีกต่างหากนะครับเพราะฉะนั้นไม่ต้องกลัวเหวอเลยแบบ ใช่ ส่งไปปุ๊บไม่ได้รับการตอบรับไม่ต้องห่วงครับเดี๋ยวพี่ SIUK เนี่ยเขาจะช่วยจัดการให้นะครับให้ทุกอย่างราบรื่น รวมไปถึงเรื่องของวีซ่านะครับผมหรือว่าที่พักเนี่ยพี่ๆเขาก็จะช่วยจัดหาให้นะครับที่เหมาะกับเราด้วย แล้วถ้าเกิดว่ามีปัญหาอะไรนะครับในระหว่างที่มาทำการศึกษาก็ยังสามารถที่จะติดต่อขอความช่วยเหลือพี่ๆ SIUK ได้ตลอดเลยนะครับผมพี่ๆเขาดูแลมาตั้งแต่ตอนที่ก่อนเราจะมาเรียนนะครับจนเรียนจบเลยนะครับถ้าเกิดว่าชอบคลิปนี้นะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับผมเป็นกำลังใจให้กับพี่ๆ SIUK ด้วยนะจ๊ะแล้วก็อย่าลืมกด See First ด้วยนะครับถ้ามีคลิปใหม่มาเนี่ยก็จะได้เห็นก่อนใครเลยนะครับเอาละครับสำหรับวันนี้นะครับผม UK Uni Story นะครับ by SIUK ก็ขอลาไปก่อนลาไปพร้อมน้องแจนเลยนะครับผมไหนตะโกนชื่อมหาลัยเราดังๆนะครับ รับรา University ค่ะ พร้อมกัน พร้อมกัน หนึ่งสองสามรับรา University วู้ฮู้พร้อมยังนี่รองเท้าใหม่ รองเท้าใหม่รองเท้าใหม่ ซื้อมาเพื่อเตะบอลวันนี้เลยรองเท้าใหม่มีข้างเดียว อีกข้างไซส์ไม่มี ข้างเดียวก็พอแล้ว เดี๋ยวจะโชว์ให้กับนักศึกษาที่นี่ดูว่าเด็กไทยก็ไม่แพ้ชาติใดในโลก เดี๋ยวเตะบอลแข่งเขานี่5 นาทีจะไหวไหมเหนื่อย